ยาย่าหน้าเหวอรีบขอโทษแม่ชมหลังทำน้องพายุร้องไห้ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าลังสีสิงห์พิพัฒน์และน้องพายุลังสีสิงห์พิพัฒน์ลูกชายของแม่ชมพู่อารยาเอหเกตและคุณพ่อน็อตวิสรุตลังสีสิงห์พิพัฒน์ที่นับวันยิ่งฉายแววความหล่อได้ใจเป็นแฟนแดงเต็มแต่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้สาวชมพู่และหนุ่มน็อตจะรวยล้นฟ้าแต่ทั้งคู่ก็มีวิธีการเลี้ยงลูกแฝดที่เรียกได้ว่าเรียบง่ายสุดๆอีกทั้งของที่ให้เล่นก็ยังเป็นของในครัวเรือนทั้งนั้นหรือการอาบน้ำในกระมังซึ่งดูแล้วทั้งพี่สายฟ้าและน้องพายุนั้นก็จะปลื้มกับการเลี้ยงแบบนี้เอามากๆด้วยจุดนี้เองที่ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับหลงรักในความน่ารักของครอบครัวนี้เอามากๆ ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของแฟนคลับน้องสายฟ้าและพายุได้ออกมาเผยคลิปความน่ารักของนางเอกสาวอย่างยายาอุรัสยาสเปอร์บันได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการที่สาวชมพู่เป็นพิธีกรงานนี้สาวยาย่าจึงได้มีโอกาสเจอกับน้องสายฟ้าและน้องพายุซึ่งทางด้านสาวยาย่าก็เกิดความเอ็นดูจึงหอมแก้มและก็จะขออุ้มแต่ทางด้านน้องพายุซึ่งไม่ชินและก็ร้องไห้จากลั่นสตูดิโอทำเอาสาวยาย่าหน้าเสียเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรต้องตามไปชมในคลิปกันเลย